ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเปิดทางด่วนนำส่งหัวใจ184ดอนเมืองถึงศิริราชสนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด1268โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินำหัวใจดวงที่184จากสนามบินดอนเมืองนำส่งศิริราชเมื่อวันที่8สิงหาคม2519เวลา 17:06 น.ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีดำรงศักดิ์สว่างงามผู้บังคับการจราจรพันตำรวจเอกโรจนินทร์ทองใบรองผู้บังคับการจราจรพันตำรวจเอกประทีปศรีรังไพโรจน์ผู้กำกับการ6บก.จราจรพันตำรวจโทมนตรีศรีวัฒนฤทธิ์รองผู้กำกับการ6บก.จราจรควบคุมการปฏิบัติงานโดยพันตำรวจโทพีรวุฒิไมอ่องสารวัตรงาน2กองกำกับการ6บก.จราจรร้อยตำรวจโทกฤตติเดชกระแสยานรองสารวัตรงาน1กองกำกับการ6บก.จราจรร้อยตำรวจโทอนุชากัลยารองสารวัตรงาน3กองกำกับการ6บก.จราจรร้อยตำรวจตรีชาตรีกรกิ่งรองสารวัตรงาน3กองกำกับการ6บก.จราจรพร้อมกำลังชุดปฏิบัติการและชุดเคลื่อนที่เร็วดาบตำรวจพลอยเนื่องมัจฉาดาบตำรวจศิวาชินฟันจ่า10ตำรวจคุณากรเดชฮิรันเวช10ตำรวจเอกชานรงค์นามมงคูล10ตำรวจโทธนวัฒน์ทนคำดี10ตำรวจโทยอดยศคำมีชุดช่างจ่า10ตำรวจขจรศักดิ์ภูลคำ10ตำรวจเอกณัฐพงศ์บุญเชิด10ตำรวจเอกชินาทิพย์พรหมอ้วนชก116พนักงานวิทยุจราจรโครงการร้อยตำรวจโทกิติพงษ์ดวงแก้วโครงการทน 1-5 เจ้าหน้าที่การทางพิเศษชก116รับแจ้งจากศูนย์วิทยุโครงการมีอวัยวะหัวใจดวงที่184จากสนามบินดอนเมืองนำส่งศิริราชหลังได้รับแจ้งจราจรโครงการเข้าสนับสนุนณสนามบินดอนเมืองจากนั้นอำนวยความสะดวกการจราจรเปิดทางนำอวัยวะหัวใจส่งโรงพยาบาลศิริราชเรียบร้อยโดยตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริใช้เวลาปฏิบัติการจากต้นทางมาถึงโรงพยาบาลศิริราช22นาทีถ้าเราใช้ความเร็วน่าจะไม่เกิน